ถ้าสมมติเราเป็นคนที่แต่งงานเราถ้าสมมติว่าเราไปเจอกันแล้วเป็นเรื่องที่เราที่อย่างนี้กับเราแล้วเขาติดเลย